คุณครับผมเจอกันอีกแล้วเพื่อนกันมันไม่เป็นเพื่อนกันวันนี้จะพาเก่ง R15 ไปเรียนรถที่วัดนะครับผมจวดไหมเนี่ยผมก็กำลังจะพากันไปวัดนะครับไปเจิมรถ R15 ตอนนี้ก็ถึงนาดีแล้วเราก็อยู่นาดีแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปวัดกันเลยมาเตรียมรถตอน6 โมงนะใครพาทำไม่รู้นะระวังรถนี่ใกล้ๆดูดีๆนะใจเย็นโอ้เราจะรอบตัดเข้าวัดไม่ได้นะเราต้องเดินเบานะถ้าเรารอบตัดนี่เท่านี้เลยไหมถึงวัดแล้วนะวัดที่เราจะมาเจิมรถกันวัดโพชัยบ้านเหล่านาดีที่เดิมกลางวงเลยโอ้มาค่ำมามืดแท้เป็นเจ้าของรถถวายได้ต้องได้ขั้นเล็กครับสีน้ำเงินไปทั้งหลวงพ่อแล้วเด้ออีสักคิดจานไปเก็บชุดใหญ่ครับเก่งถือให้ลงปะรถไหนยานบ่ท่านว่าสิไปสวดมนต์นั่นแหละจังไรนี่ก็ได้ยานไปสวนมุ่นนั่นล่ะไปร้านมองดิ พุทธฟังษาปัญญา
ยามานั่งมาพวก จัน มัน โทปนรโสยะธามะนีโชติรโสยะธาสพิติโยยัจฉันตุสัพพโรโคสมาเตปวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวยวาธนาสิลิสจังุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏชันติอายุวันโนสุขังภาลังสา ธุครับ